ยสังเกตหรือเปล่าคะว่าทำไมรถของคุณผู้ชมเวลาที่ใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยเหยียบก็ไม่ขึ้นมันอืดขึ้นและบางครั้งเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามันจะกินน้ำมันมากขึ้นเพราะอะไรนะหรอคะก็เพราะว่ากรองอากาศของคุณมันเริ่มตันแล้วล่ะค่ะถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนกรองอากาศกันแล้วล่ะค่ะแต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปเปลี่ยนกรองอากาศด้วยการพารถของคุณผู้ชมเข้าไปที่ศูนย์นั้นเรามีทริคดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะที่จะทำให้รถของคุณผู้ชมประหยัดขึ้นและที่สำคัญประสิทธิภาพก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะคุณผู้ชมทราบใช่ไหมคะว่ากรองอากาศของเดิมที่ติดกับตัวรถมาเนี่ยเขาทำมาจากกระดาษหรือว่าใยสังเคราะห์และเมื่อใช้งานไปแล้วมันสกปรกเนี่ยเราก็จะต้องเปลี่ยนแล้วก็ทิ้งไปเลยและที่สำคัญพอใช้งานไปสักระยะหนึ่งม่านกรองอากาศเนี่ยก็จะขยายตัวเมื่อม่านกรองอากาศขยายตัวทำให้อัตราการกรองอากาศก็จะไม่แน่นอนอากาศที่ไหลผ่านเข้ามาก็จะไหลได้ไม่สะดวกเมื่ออากาศไหลผ่านไม่สะดวกก็จะทำให้การจุดระเบิดไม่ดีเพราะการขับเคลื่อนเนี่ยจะต้องอาศัยปัจจัยด้วยกันถึง3อย่างนั่นก็คือน้ำมันไฟจุดระเบิดแล้วก็อากาศนั่นเองค่ะดังนั้นเราจึงขอแนะนำกรองอากาศสแตนเลสจากเฮอริเคนมันดียังไงนะหรอคะก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกรองอากาศสแตนเลสจากเฮอริเคนกันก่อนเลยดีกว่าค่ะกรองอากาศสแตนเลสเฮอริเคนผลิตจากสแตนเลสเทคโนโลยีญี่ปุ่นที่ทอด้วยความละเอียดสูงออกแบบให้อากาศไหลผ่านได้ดีและสามารถดักจับฝุ่นได้ดีด้วยไม่เป็นสนิมขอบยางเป็นยางธรรมชาติทนทานความร้อนสูงเหนียวแน่นคงทนไม่กรอบแตกเหมือนพลาสติกหรือไฟเบอร์คราวนี้เรามาดูข้อดีของกรองอากาศสแตนเลสเฮอริเคนกันดีกว่าค่ะข้อดีข้อแรกของกรองอากาศสแตนเลสเฮอริเคนก็คือเขาสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดฝุ่นคราบสกปรกต่างๆและสามารถนำกลับไปใช้งานใหม่ได้ทำให้คุณประหยัดเงินไม่ต้องเปลี่ยนกรองอากาศบ่อยๆและที่สำคัญค่ะเขาแข็งแรงทนทานแล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากกว่า 100,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวข้อดีข้อที่2ก็คือกรองอากาศสแตนเลสเฮอริเคนสามารถกรองฝุ่นละอองได้ความละเอียดสูงสุดถึง65 ไมครอนทำให้อากาศไหลผ่านได้ดีเครื่องยนต์จึงเผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพส่งผลให้อัตราเร่งของคุณเนี่ยดีขึ้นและที่สำคัญแรงม้าของรถคุณก็เพิ่มขึ้น 5-8% เลยทีเดียวกรองอากาศสแตนเลสเฮอริเคนยังสามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆแค่คุณเปิดกล่องออกแล้วก็ใส่เข้าไปแทนที่ของเดิมและเมื่อเขาเริ่มสกปรกก็แค่ถอดออกมาล้างออกเท่านั้นเองค่ะซึ่งขั้นตอนการล้างก็ง่ายๆโดยใช้น้ำยาล้างกรองเฮอริเคนฉีดให้ทั่วทั้ง2ด้านและใช้แปรงขนอ่อนขัดทำความสะอาดจากนั้นใช้น้ำล้างกรองจากด้านในและสามารถใช้ที่ฉีดน้ำฉีดทำความสะอาดด้วยแรงดันน้ำได้อีกด้วยทิ้งไว้ให้แห้งหรือเป่าด้วยเครื่องเป่าลมแล้วก็นำกลับไปติดตั้งที่เดิมแนะนำว่าควรทำความสะอาดทุกๆ 5,000 ถึง 10,000 กิโลนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเริ่มอยากเปลี่ยนกรองอากาศในรถของคุณกันแล้วใช่ไหมคะง่ายมากๆเลยค่ะเพราะว่ากรองอากาศสแตนเลสจากเฮอริเคนมีให้กับรถทุกรุ่นที่มีอยู่ในท้องตลาดตอนนี้เลยและพิเศษสุดๆสำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และคุณอินบ็อกซ์เข้ามาค่ะคุณรับส่วนลดทันที 50% และเดี๋ยวก่อนค่ะเรายังไม่หมดโปรโมชั่นเท่านี้เราจัดให้คุณอีก1แถม1ฟรีทันทีเมื่อคุณสั่งกรองอากาศสแตนเลสจากเฮอริเคน1ชิ้นเราฟรีน้ำยาล้างกรองอากาศสแตนเลสคุณภาพสูงจากเฮอริเคนอีก1ชิ้นฟรีทันทีด่วนของแถมมีจำนวนจำกัดนะคะ